ดี๋ยวพี่บ๊อบจะไม่ชอบพี่บ๊อบอยากออกกำลังกาย ใช่แต่ขอให้ผมนอนก่อนได้ไหม อ๋อนี่ไงน้องต้องนำเรา ตรงไปใช่ไหมครับ ข้างในมีเซเว่นไหมครับ น้องจะถือน้ำมาให้นั่นเหรอ พี่บอยโอ้โหน้องแบบมาให้ด้วยอ่ะดีจังเลยอ้าวทำไมไม่เอามาจากในรถซื้ออีกแล้วเหรออันนี้น่าจะ100อ่ะเฟิร์นไม่ใช่80